สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมอีกแล้วครับพงษ์จินดาสโลแกนซ่อมให้พังจากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์วันนี้มาซ่อมแอมป์รถยนต์2 Channel AB ตัวนี้นะครับยี่ห้ออะไรฟอร์มูล่าหรือเปล่านะครับ X Base รุ่น X 200.2จาก FC จังหวัดสระบุรีนะครับอาการร้อนหนึ่งข้างร้อนมากแม้ไม่ได้เปิดเพลงแล้วก็มีเสียงเดือดดังปุดเลยนะครับโอเคครับเรามาหาสาเหตุด้วยกันว่ามันเป็นที่อะไรนะครับรับชมกันว่าแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้ผมก็รื้อออกมาเรียบร้อยแล้วก็เช็คไปแล้วนะครับสรุปสาเหตุที่เจอ1คาปาซิเตอร์รั่วนะครับซึ่งอาการนี้นานๆจะได้เจอสักทีนะครับรั่วช็อตว้าวส่วนรั่วช็อตอย่างไรเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนี่คือตัวเก่านะครับก็น่าจะเป็นที่ตัวนี้ที่อาการว่าดังปุดนะครับน่าจะเป็นสาเหตุนี้นี่นะครับตัวที่ผมเปลี่ยนออกแล้วตัวเก่ามัน470ไมโคร35โวลต์ผมก็เลยใส่470ไมโคร50โวลต์เลยครับเพื่ออาจจะทนนานกว่าเก่านะครับเพื่อแรงดันเพื่อการทนแรงดันที่สูงขึ้นนะครับข้อที่1ก็คือคาปาซิเตอร์น่าจะเป็นต้นเหตุที่ปุดและอีกอาการที่ว่าร้อนนะครับด้านนี้ก็คือไม่ได้เปิดเพลงอะไรก็ร้อนอุ่นเลยนะครับร้อนจนจะช็อตเปิดนานไม่ได้ก็คือช็อตจนผมเองเผลอเปิดนานช็อตไปคู่หนึ่งนะครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนส่วนสาเหตุที่เจอก็คือ IC นี่นะครับก็คือ IC Op Amp Oscillate ครับก็ทำให้ทรานซิสเตอร์ร้อนเกิดการออสซิลเลตICพังง่ายๆนะครับพอเปลี่ยนแล้วก็ไม่ร้อนแล้วก็มีเสียงดังปกติICที่ใส่มาเบอร์ Op Amp ที่ใส่มานะครับก็เครื่องนี้คือได้รับการโมแล้วตัวที่ใส่มา 2068D ครับ 2068D ตัวนี้เสียงดีใช้ได้นะครับค่อนข้างดีเลยครับเทียบเท่ากับตัวที่ผมโมอยู่ประจำ NE 5532 AP ก็ใกล้เคียงกันครับแต่ NE จะให้เสียงที่คมกว่านิดหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้เขาใส่ช็อคเก็ตมาก็เลยได้ลองเปลี่ยนดูอีกตัวหนึ่งเขาโมมาแล้วนะครับคาปาซิเตอร์อินพุตสังเกตดูที่แจ็คสัญญาณเสียงเข้าแล้วก็ C coupling input ตัวแรกเลยนะครับใช้อย่างดีอยู่พอสมควรเลยครับ USA เลยครับกล้องไม่ซูมนะครับมันยอดนี่มเลยากเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ชมครับคาปาซิเตอร์ตัวนี้ผมก็ว่าจะหามาลองเทียบดูกับคาปาทั่วไปอยู่ครับก็อยากจะทดลองฟังแต่คราวนี้งานนี้ผมไม่ได้ลองเทียบกับคาปาอิเล็กโทรไลท์แบบ BP ที่ผมมีอยู่นะครับตัวนี้กี่ไมโครไม่มั่นใจครับก็สาเหตุ IC นะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนแต่ก็บอกเจ้าของเครื่องไว้ในที่นี้นะครับพอดี IC เกรดดีๆที่ไว้โมนะครับ Op Amp เกรดสูงเกรดดีมันหมดนะครับจำเป็นผมก็จะใส่4558ตัวละไม่กี่ตังค์ให้ไปก่อนนะครับฟังแล้วถ้าเกิดวันไหนต้องการที่จะโมก็แค่รื้อออกแล้วก็ยัด IC ให้ตรงรอยบากอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่แผ่นปริ้นหรือที่ช็อคเก็ตมีรอยบากไว้นะครับก็เสียบให้ตรงคิดว่าเจ้าของเครื่อง FC จาก
สระบุรีนะครับก็น่าจะเปลี่ยนเองได้นะครับตัวนั้นค่อยหาซื้อใส่หรือสั่งผ่านผมก็ได้นะครับพอดีของมันหมดก็ใส่ตัวธรรมดาไปก่อนนะครับพอจะได้รอนานก็ตัวละไม่เท่าไหร่หรอกครับแล้วสิ่งที่ผมทำไปแล้วนะครับมันออสซิลเลตผมก็เลยคล่อมคาปาซิเตอร์ไฟที่จ่ายเลี้ยง IC of M นะครับโดยที่ไฟจะมาที่ขานี้แล้วก็วิ่งมาฝั่งนี้บวก15โวลต์ลบ15โวลต์ผมก็คล่อมบวก15ลบ15ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ท่อหดนะครับแค่ใส่รองอีกด้านนี้ก็มาเลี้ยง IC ตัวนี้นะครับบวก15ลบ15แล้วก็มี IC Network อีกตัวผมก็จะคล่อมฝั่งนี้สุดกับฝั่งนี้สุดนะครับเมื่อกี้ลองแล้วก็ไม่มีออสซิลเลตนะครับใช้ IC ตัวใหม่ IC ตัวเก่าคือใส่ไม่ได้ครับถ้าใส่แล้วร้อนช็อตเปิดนานไม่ได้ช็อตเลยนะครับก็ผ่านการโมมาแล้วนะครับบาซิเตอร์ฟิลเตอร์ก็ใช้100ไมโคร50โวลต์ของเอเลน่าก็โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับกับปาซิเตอร์คัพลิงก็ยังดีอยู่พอสมควรนะครับและก็สวิตช์ตัวนี้นะครับสกปรกผมจัดการถอดมาฉีดล้างทำความสะอาดจนดีแล้วนะครับแล้วก็ลงเข้ากับคืนแบตเตอรี่ล้างให้สะอาดตัดขาทุกตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับทำการตัดเล็บให้ด้วยนะครับด้านนี้ก็เช่นกันตัวที่สูงกระดูกกระเดกผมก็จัดการให้ด้วยแล้วนะครับเพื่อลดสัญญาณรบกวนแล้วก็ตัดให้สั้นทุกตัวที่สูงก็เอาลงหมดแล้วนี่คือที่ทำไปนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ 4-5 อย่างนี้ก็พร้อมจัดส่งกลับคืนนะครับให้เจ้าของเดี๋ยวสักครู่เรามาฟังเพลงฟังเสียงทดลองกันดูครับคราวนี้ผมจะวัดคาปาซิเตอร์ให้ชมนะครับที่ว่ามันรั่วมันช็อตมองเห็นหรือเปล่า ตัวนี้นะครับที่เป็นต้นเหตุให้เสียงดังปุดส่วนอาการที่ร้อนก็คือมาจากการออสซิลเลตนะครับก็หลายๆอย่างรวมกันผมก็จะวัดให้ดูผมตั้งที่คูณ10นะครับคาปาซิเตอร์470มันก็จะชาร์จเข้าไปนะครับนั่นครับเห็นไหมครับกระดิกแต่มันคลายช้ามากแล้วก็มาหยุดค้างไว้นะครับนี่นะครับสังเกตเห็นว่ามันขึ้นค้างอยู่นิดหนึ่งเมื่อเราเอาออกมันก็ลดลงส่วนตัวนี้ก็470เหมือนกันเพียงแต่ทน25โวลต์ผมก็จะวัดให้ดูเปรียบเทียบเห็นไหมครับกระดิกแล้วลงสุดเกือบสุดนะครับลงสุดผมคลายประจุก็คือช็อตขาบวกกับลบขาทั้งสองของคาปาซิเตอร์แล้วลองวัดให้ดูใหม่นะครับปึ๊บกระดิกแล้วก็ลงหมดเลยครับก็คือมันชาร์จเมื่อมันชาร์จเต็มมันก็หมดความต้านทานนะครับส่วนตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งค่ามิเตอร์ใหม่นะครับเดิมๆวัดปุ๊บปรากฏว่ามันค้างอยู่นะครับก็คือรั่วมันรั่วอยู่คาปาซิเตอร์ก็ทำให้ใช้การไม่ได้นะครับก็จัดการเปลี่ยนออกแล้วก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ IC of M โอเคครับส่วนสายผมต่อไปทีแล้วมันขาดนะครับก็จะต่อใหม่อีกทีหลังจากที่ทำความสะอาดทุกอย่างหมดแล้วก็จะใส่ IC of M เบอร์4558ตัวเก่าเดี๋ยวผมจะลองดูว่าตัวไหนพอได้บ้างนะครับเพราะว่าเสียงดีพอสมควรสำหรับตัวเก่าถ้าตัวไหนใส่แล้วไม่ร้อนลองนานๆมีปัญหาก็อาจจะใส่ตัวเก่าไปบ้างนะครับเสียดายส่วนตัวที่ผมโมออฟแอมเบอร์ที่ผมโมมันก็หมดนะครับไม่มีทุนลงช่วงนี้ก็ใส่ออฟแอมเข้าไป4558จากนั้นก็จะกรีสายเข้าไปเช่นเดิมนะครับ
แค่นี้ก็ลองเสียงได้แล้วที่จริงก็ทำไปเยอะนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายทำตลอดทุกขั้นตอนที่ซ่อมนะครับซ่อมไปเยอะก็จะปอกสายตัวนี้แล้วก็บัดกรีเข้าไปก็ทดลองได้โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะทดลองแล้วผมก็ต่อไฟอุณหภูมิก็ไม่ร้อนเหมือนแต่ที่แรกครั้งแรกที่ผมต่อรองที่มาถึงนะครับตัวนี้ลองสลับด้านนะครับซ้ายขวาชแนล1ชแนล2นะครับก็ปกติเสียงก็ชัดดีปกตินะครับเสียงรบกวนจีฮัมก็ไม่มีที่ว่าเสียงเดือดตามที่ FC แจ้งมานะครับเจ้าของเครื่องแจ้งมาก็เงียบกริบนะครับตอนนี้ไม่มีรบกวนแล้วก็โอเคนะครับน่าจะเรียบร้อยนะครับความร้อนไม่มีเสียงรบกวนไม่มีแล้วนะครับครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอามาให้ชมถึงสาเหตุเผื่อจะเป็นประโยชน์กับบางท่านหรือท่านอื่นๆนะครับอาจจะเจออาการนี้นะครับก็ลองดูหาคาปาซิเตอร์น่าจะทำหน้าที่ป้อนกลับนะครับตัวที่นี่นะครับตัวที่เสื่อมสภาพตัวไหนตัวดำนะครับคาปาที่แห้งแล้วก็อาการร้อนก็ IC oscillate อาการเดือดปุดก็คาปาซิเตอร์ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับเสียงดังปกติทั้งสองด้านแล้วนะครับก็เอามาให้ชมเผื่อเป็นประโยชน์นะครับเป็นแนวทางเผื่อเจออาการเดียวกันนะครับจะได้แก้ไขกันถูกเผื่อ FC ท่านใดเครื่องมีปัญหาอาการนี้ก็เช่นเดิมครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายกันเข้ามาได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับผมก็มีคลิปเทคนิควิธีการต่างๆมานำเสนอให้ชมอยู่เป็นประจำนะครับเป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างคละเคล้ากันไปนะครับก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ